วัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ช่องมนตราศักดิ์สิทธิ์จะพาท่านเข้าสู่ตำนานเรื่องเล่าอันน่าสะพรึงกลัวของวัดในเมืองไทยจะมีวัดไหนเรามารับชมไปพร้อมกันเลยนะครับ10 อันดับตำนานวัดไทยที่น่ากลัวที่สุดเรามาเริ่มต้นที่วัดสมินารีวัดสมินารีถูกจัดให้เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีประวัติอันยาวนานกว่า50 ปีตำนานหลอนอาจเล่าได้ว่ามีผู้หญิงชุดดำแห่งวัดสมินารีเรื่องราวสยองขวัญเล่าขานกันมานานหลายปีเมื่อพูดถึงชื่อวัดสมินารีหรือวัดแครายแม้ว่าคนส่วนใหญ่พูดถึงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องลึกลับอย่างผีหรือว่าวิญญาณก็ตามเรื่องของตำนาน2 ผีสาวชุดดำแห่งวัดนี้ก็ยังเป็นที่เล่าขานจนถึงณปัจจุบันเรื่องมีอยู่ว่ามีผู้หญิง2 คนอายุประมาณ 20-30 ปีซึ่งเป็นพี่น้องกันยืนโบกรถจะห่างบริเวณโดยรอบของวัดสมินารีหรือประมาณ10 กิโลเมตรแต่งกายชุดดำยืนอยู่ข้างถนนในที่เปลี่ยวคอยให้คนมารับเมื่อผู้ใดที่รับสาวทั้ง2 คนขึ้นรถพวกเธอจะขอให้ไปส่งที่หน้าวัดสมินารีเมื่อส่งถึงที่แล้วถ้าหันไปก็จะพบว่า2 สาวเธอหายไปอย่างไร้ร่องรอยหรืออีกส่วนเรื่องเล่าในอดีตใครที่ต้องขับรถผ่านทางรถไฟด้วยอาถรรพ์อะไรสักอย่างจะทำให้รถดับสตาร์ทไม่ติดเหลือแต่เพียงไฟหน้ารถที่ส่องสว่างตรงไปยังรางรถไฟทันใดนั้นก็พบเห็นผู้หญิง2 คนตัวขาดครึ่งหน้าโชกไปด้วยเลือดพลานลากตัวเองตรงเข้ามาที่รถและจะคอยขึ้นฝากระโปรงท้ายรถอีกตำนานเล่าว่า2 พี่น้องคนนี้กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปงานศพแม่ที่จัดอยู่ในวัดสมินารีในระหว่างทางจะต้องข้ามทางรถไฟด้วยความเร่งรีบเพื่อที่จะไปให้ทันพระสวดโดยไม่ทันระวังว่ารถไฟได้ใกล้เข้ามาทำให้ร่างของทั้ง2โดนรถไฟชนร่างขาดกระเด็น2 ท่อนด้วยความอาลัยแม่และห่วงว่าจะไม่ได้ร่วมงานศพเลยวงเวียนอยู่โดยรอบวัดมากกว่าหลาย10 ปีจนกลายเป็นเรื่องเล่าจนถึงปัจจุบันอันดับที่ 9 วัดสุวรรณารามวัดที่มีเรื่องเล่าลึกลับหลายเรื่องวัดสุวรรณารามเดิมเรียกว่าวัดทองสร้างสมัยกรุงศรีอยุธยาสมัยกรุงธนบุรีเป็นสถานที่ซึ่งพระเจ้าตากสินพระราชดำรัสให้นำเฉลยศึกพม่าจากค่ายบางแก้วไปประหารชีวิตที่วัดแห่งนี้วัดสุวรรณารามมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องผีๆเล่ากันต่อเนื่องเช่นกันเพราะวัดสุวรรณารามนี้เป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาและเมื่อมาถึงสมัยกรุงธนบุรีบริเวณวัดแห่งนี้ก็ยังเป็นสถานที่ซึ่งใช้เป็นลานประหารชีวิตเฉลยศึกพม่าโดยการตัดคอซึ่งมีเรื่องเล่ากันว่ามีคนเคยเห็นร่างของชายรูปร่างสูงใหญ่มากนุ่งผ้าโจงกระเบนแต่ไม่มีหัวมายืนอยู่ให้เห็นซึ่งเป็นส่วนสถานที่นำศพเหล่านั้นมาฝังไว้คือเป็นส่วนหนึ่งคือสนามโรงเรียนวัดสุวรรณารามและบริเวณลานวัดสุวรรณารามปัจจุบันที่เชื่อว่าบริเวณนี้เป็นสถานที่ฝังศพเนื่องจากว่าเมื่อครั้งที่มีการขุดปรับแต่งพื้นที่บริเวณนี้มีคนพบกระดูกคนอยู่มากมายและมีเรื่องเล่าน่ากลัวเล่ากันอีกว่าเคยมีคนพบกระดูกท่อนขาหรือท่อนแขนและส่วนอื่นแต่จะมีกำไลทองคล้องอยู่แสดงว่าเจ้าของกำไลนั้นเชื่อว่าเป็นทหารพม่าระดับนายกองชั้นผู้ใหญ่คนที่ขุดเจอกำไลได้นำเอาไปขายนำเงินมาซื้ออาหารให้ภรรยาที่กำลังท้องเมื่อตกดึกคืนนั้นได้ฝันเห็นทหารพม่ารูปร่างสูงใหญ่มาบีบคอทวงกำไลคืนภรรยาได้เสียชีวิตแบบที่เรียกว่าตายทั้งกลมต่อมาจึงมีการตั้งศาลเพียงตาไว้ที่บริเวณโรงเรียนวัดสุวรรณารามหากใครที่มาไหว้ศาลแห่งนี้แล้วมองเข้าไปด้านในศาลจะเห็นภาพว่าเป็นรูปนายกองทหารพม่าไว้3 รูปแทนที่จะมีเจเวตอยู่ด้านในแบบศาลพระภูมิทั่วไปหรือคงเพื่อเป็นการระลึกถึงดวงวิญญาณทหารพม่าที่เสียชีวิตในอดีตและอีกอย่างด้านหน้าศาลก็ยังมีพีระมิดเล็กๆตั้งไว้ด้วยโดยมีความเชื่อกันว่าสถานที่ตรงไหนที่มีความอาถรรพ์มากก็จะใช้พีระมิดสะท้อนสิ่งอาถรรพ์นั้นออกไปจึงเป็นตำนานเล่าขานจนถึงปัจจุบันของวัดสุวรรณารามหรือเรียกว่าวัดทองอันดับที่ 8 วัดปทุมคงคาราชวรวิหารตำนานสยองวัดปทุมคงคาต้นอโศกฤสิงห์วัดปทุมคงคาเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครเป็นวัดโบราณสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาถูกทิ้งให้เป็นวัดร้างที่ห่างไกลผู้คนในช่วงระยะเวลาหนึ่งทำให้สถานที่แห่งนี้ดูวังเวงและน่ากลัวซึ่งในอดีตยังเคยใช้พื้นที่ในอาณาเขตของวัดปทุมคงคาแห่งนี้เป็นลานประหารบรรดาชาติพระวงศ์หลายๆพระองค์ร่วมอีกด้วยการประหารชีวิตในสมัยก่อนเป็นที่ทราบดี
นั่นคือการตัดหัวสถานเดียวเรื่องเล่าของวัดนี้จึงได้ยินกันอย่างหนาหูนอกจากวิญญาณผีตายโหงมักมาปรากฏตัวภายในวัดแล้วมีอีกจุดหนึ่งนั่นคือต้นอโศกซึ่งเมื่อก่อนในวัดมีต้นอโศกอายุ100 ปีตั้งตระหง่านใหญ่โตอยู่ภายในวัดชาวบ้านย่านนั้นที่เคยเดินผ่านมาและเดินอยู่ใกล้ๆวัดมักเห็นมีดวงวิญญาณมาปรากฏให้เห็นอยู่ตลอดเวลาและยังปรากฏตัวตนในหลายรูปแบบอีกด้วยอย่างเช่นมีคนเคยเห็นผู้คนแต่งตัวเหมือนคนสมัยโบราณไม่ใส่เสื้อมาปรากฏตัวให้เห็นบ้างก็เห็นเป็นคนตัวใหญ่นุ่งโจงกระเบนเดินวงเวียนไปมาอยู่ใกล้ต้นอโศกแล้วมักจะหายเลือนหายเข้าไปในต้นอโศกเรียกได้ว่าที่นี่เฮี้ยนสุดๆจนชาวบ้านระแวกนั้นหวาดกลัวถือว่าที่สุดไม่กล้าเข้าวัดกันเลยทีเดียวต่อมาต้นอโศกต้นนั้นได้มาถูกตัดโค่นทิ้งในปีพุทธศักราช 2495 นับจากนั้นเรื่องราวชวนให้สยองขวัญรวมถึงเสียงเล่าลือเรื่องผีต้นอโศกเริ่มลดน้อยลงไปเป็นความสบายใจของชาวบ้านในย่านนั้นรวมถึงคนในวัดที่ไม่ต้องกลัวสิ่งลึกลับของต้นอโศกต้นนั้นกันอีกต่อไปปัจจุบันวัดปทุมคงคาราชวรวิหารรวมถึงชุมชนย่านนั้นเจริญขึ้นมากเนื้อที่ในวัดก็เริ่มแออัดมากขึ้นประกอบกับความเจริญและสิ่งปลูกสร้างภายนอกบริเวณวัดเริ่มมีผู้คนแออัดจึงไม่เป็นที่น่ากลัวมากเท่าใดแต่ตำนานยังมีให้เราจดจำอยู่อีกตลอดไปนั้นก็คือวัดปทุมคงคาอันดับที่ 7 สำนักสงฆ์อาจารย์ส้วนวัดท่าลาดใต้อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราในอดีตซึ่งเคยมีอดีตเจ้าอาวาสวัดท่าลาดใต้อาจารย์ส้วนผู้โด่งดังในตำนานด้านสายเวทการสร้างประหลัดขิกเรียกทรัพย์และการปั้นหุ่นประกอบพิธีกรรมต่างๆเสริมดวงชะตาให้แก่คนดังในยุคและสมัยนั้นได้ต่างเดินทางเข้ามาเป็นลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากเมื่อกว่า35 ปีก่อนเหล่าศิลปินดาราและดาวตลกแม้กระทั่งข้าราชการและนักการเมืองสมัยนั้นแอบเข้ามาทำพิธีเสริมบารมีรวมถึงผู้มีชื่อเสียงในสังคมต่างให้ความเคารพนับถือถึงความแก่กล้าและความขลังในพิธีกรรมต่างๆได้จัดขึ้นภายในสำนักสงฆ์แห่งนี้แต่หลังจากพระอาจารย์ส้วนได้มรณภาพลงด้วยวัย63 ปีหรือเมื่อราว 20-30 ปีที่แล้วสำนักสงฆ์แห่งนี้จึงได้ถูกปล่อยทิ้งร้างมาโดยตลอดนับเป็นเวลานานกว่า30 กว่าปีในอดีตเรื่องลือกันว่าเจ้าอาวาสวัดท่าลาดใต้ได้ให้พระสงฆ์ในสมัยนั้นได้มาทำบูรณาการสถานที่แต่ไม่เคยมีพระรูปใดอยู่ได้อันมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นบ้างก็เล่าว่าได้ยินเสียงเหมือนภายในบริเวณนั้นมีการจัดงานต่างๆมีเสียงผู้คนคุยกันในรอบบริเวณนั้นหรือมีสัตว์ต่างๆปรากฏให้เห็นทั้งที่ภายในบริเวณนั้นไม่เคยมีสัตว์ตัวดังกล่าวปรากฏอยู่ในบริเวณนั้นเลยจนเป็นเหตุพระอยู่ไม่ได้จึงต้องปล่อยทิ้งร้างเหมือนเดิมและเมื่ออดีตก่อนหน้านั้นยังเคยเป็นแหล่งท้าพิสูจน์ถึงความสยองขวัญและดูวังเวงจนดูน่ากลัวมากและจากความเชื่อว่าดวงวิญญาณที่เคยถูกนำเอาอัฐิหรือกระดูกผีตายโหงมาบรรจุใส่ไว้ตามคำเรื่องลือเล่าขานบอกต่อกันมาในอดีตที่ว่าภายในหุ่นปูนปั้นแต่ละตนของอาจารย์ส้วนได้มีการนำเอากระดูกผีตายโหงมาบรรจุใส่ไว้ระหว่างการประกอบพิธีกรรมปั้นหุ่นเป็นจำนวนมากถึง242 ตนปัจจุบันก็ยังคงมีเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคทยอยกันเดินทางมาไม่ขาดสายทั้งในวันหยุดและวันก่อนหวยออกจากอดีตจนถึงปัจจุบันนั้นนับได้ว่าอุทยานหุ่นปั้นอาจารย์ส้วนยังได้เป็นตำนานกล่าวขานถึงหุ่นปั้นกระดูกมนุษย์มาจนถึงทุกวันนี้สำนักสงฆ์ร้างวัดท่าลาดใต้อันดับที่ 6 วัดปราสาทนนทบุรีวัดเก่าแก่กว่า400 ปีเป็นวัดเก่าแก่ที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2310 เป็นสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายมีการสันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางถ้าเอ่ยหรือพูดถึงสถานอันดับผีดุผู้จัดทำชื่อว่าต้องมีชื่อวัดปราสาทโดยประวัติเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์อันเก่าแก่และยาวนานตั้งแต่สมัยอยุธยาโดยสถานที่วัดแห่งนี้เคยเป็นค่ายทหารมาก่อนและยังเคยเป็นลานไว้ก่อประหารสำหรับประหารนักโทษในอดีตอีกด้วยความที่วัดดูเก่าแก่ของวัดสภาพโบสถ์วิหารยังคงอนุรักษ์สภาพเดิมไว้บวกกับภายในวัดที่ดูรกและครึ้มมีต้นตะเคียนขนาดใหญ่ปลูกอยู่หลายต้นจนเป็นที่มาอันเป็นที่เรื่องลือเสียงเล่าอ้างว่ามีคนพบเห็นนางตะเคียนมาหลอกหลอนชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งเช่นกันนอกจากนี้ภายในวัดยังมีจุดที่เรียกว่าน่ากลัวชาวบ้านแถวนั้นต่างทราบประวัติความเป็นมากันดีนั่นก็คือค
คุ้มพระนางอุสาวดีเทวีที่คนมักไปกราบไหว้กันอยู่เป็นประจำรวมถึงยังเคยมีคนที่ไม่เชื่อแล้วไปลบหลู่จนเจอดีจนต้องกลับมาขอขมาที่วัดแห่งนี้หลายรายแล้วและจุดซึ่งถือว่าน่ากลัวอันที่สุดเรียกกันว่าสนามมนต์ซึ่งตรงนั้นอดีตเจ้าอาวาสกล่าวว่ามีผีเปรตคู่หนึ่งวงเวียนปกปักรักษาอยู่แถวนั้นถึงขนาดชาวบ้านได้ยินเสียงร้องโหยหวนของเปรตในช่วงวันโกนหรือวันพระเป็นประจำปัจจุบันยังมีคนพบเห็นพูดผีกันอยู่บ่อยครั้งนับไม่ถ้วนอีกจุดนั่นคือบริเวณชุมชนทางเดินด้านหลังวัดซึ่งตรงนี้อาจเป็นทางเดินเล็กๆขนานไปกับคูน้ำเมื่อก่อนจุดนี้เคยเป็นป่าช้าเก็บศพมีโกดังไม้ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นปูนชาวบ้านเล่าว่าพอตกตอนดึกเมื่อเดินผ่านบริเวณนี้มักเจอหรือพบเห็นอะไรแปลกๆปรากฏตัวอยู่เป็นประจำทั้งคนรูปร่างใหญ่ผีเปรตจากนั้นได้เลือนหายไปและนี่คือเรื่องราวความน่ากลัวเกี่ยวกับวัดเก่าแก่แห่งนี้และยังคงความน่าสะพรึงกลัวนับจากอดีตมาจนถึงณปัจจุบันนี้อันดับที่ 5 วัดกระซ้ายพระนครศรีอยุธยาบ้างก็เรียกวัดกระชายวัดกระชายหรือวัดเจ้าชายตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้พระนครศรีอยุธยาบริเวณทุ่งปากกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสันนิษฐานว่าเป็นวัดที่สร้างในสมัยอยุธยาตอนต้นราวพุทธศตวรรษ 20-21 วัดกระชายยังปรากฏในพระราชพงศาวดารอีกว่าเป็นวัดที่ใช้สำเร็จโทษพระศรีสินพระราชนัดดาของสมเด็จพระนารายมหาราชที่วางแผนลอบปลงพระชนสมเด็จพระนารายมหาราชถึง2 ครั้งนอกจากนี้ในช่วงการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2กองทัพพม่ายังได้ใช้วัดกระชายวัดเต่าและวัดสุเรนเป็นที่ตั้งทัพโจมตีพระนครอีกด้วยอาถรรพ์วัดร้างผูกคอตายใต้ต้นสแกด้านหลังเจดีย์เผยตำนานบุกรุกขุดสมบัติไม่ตายก็บ้ามีเรื่องเล่าต่อกันมาว่าเมื่อราวประมาณ 40-50 ปีที่ผ่านมามีวัยรุ่นมาทำการขุดหาสมบัติบริเวณฐานเจดีย์ปรากฏว่าพบพระเครื่องเป็นจำนวนมากหลังจากเก็บสมบัติขึ้นมาแล้วแต่ละคนก็ทยอยมีอันเป็นไปโดยหาสาเหตุไม่เจอมีทั้งเสียสติเป็นคนบ้าและเสียชีวิตบ้างก็มีเรื่องเล่าว่ามีกลุ่มชายชะกันพากันลักลอบมาขุดหาวัตถุมงคลภายในเจดีย์อยู่ๆได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดได้มีน้ำพุ่งออกจากโพรงใต้ฐานเจดีย์จำนวนมากมหาศาลชายชะกันทั้งหมดพากันหนีน้ำได้พากันแบกว่ายหนีน้ำบางคนก็ปีนหนีขึ้นไปบนเจดีย์เพื่อพากันหนีเอาตัวรอดแต่ความเป็นจริงแล้วในขณะนั้นไม่มีน้ำท่วมเลยแม้แต่นิดเดียวทุกคนต่างพากันว่ายตะเกียกตะกายโดยไม่มีน้ำแม้แต่น้อยโดยหารู้ไม่ว่าร่างตัวเองอับโชยด้วยเลือดส่วนคนที่หนีขึ้นไปบนเจดีย์ได้พลัดตกลงมาตายในทันทีและปัจจุบันยังมีข่าวอาถรรพ์มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาจบชีวิตที่นี่ด้วยวิธีการแขวนคอเลยเป็นตำนานเรื่องเล่าขานอันน่าสะพรึงกลัวจนถึงปัจจุบันอันดับที่ 4 วัดมหาบุตรเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครแม่นาคพระโขนงหรือมีชื่อเรียกอีกอย่างว่านางนาคแต่คำว่าแม่นาคที่เป็นที่รู้จักของไทยแม่นาคผมยาวห่มสบายนุ่งโจงกระเบนลักษณะที่เห็นเด่นชัดคือนางจะยืนอุ้มลูกอยู่ที่ท่าน้ำเชื่อกันว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในปลายสมัยรัชกาลที่ 3แห่งกรุงรัตนโกสินทร์มีเรื่องเล่าอยู่ว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันที่ย่านพระโขนงสามีชื่อนายมากส่วนภรรยาชื่อนาคทั้งสองใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจนภรรยาได้ตั้งครรภ์นายมากมีหมายเรียกให้ไปเป็นทหารประจำการที่บางกอกครั้นนั้นท้องของนางนาคครบกำหนดคลอดหมอตำแยได้ทำคลอดให้ลูกของนางนาคไม่ยอมกลับหัวจนในที่สุดนางนาคทนความเจ็บปวดไว้ไม่ไหวสิ้นใจไปพร้อมกับลูกในท้องกลายเป็นผีตายทั้งกลมจากนั้นศพของนางนาคได้ถูกนำไปฝังไว้ยังท้ายป่าช้าท้ายวัดมหาบุตรหลังจากที่นางนาคตายไปไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านเพราะกลัวผีนางนาคเพราะต่างเชื่อกันว่าวิญญาณของผีตายทั้งกลมนั้นเฮี้ยนสุดๆครั้นเมื่อนายมากกลับมาเยี่ยมที่บ้านนางนาคซึ่งได้เสียชีวิตแล้วพยายามไม่ให้นายมากออกจากบ้านไปพบชาวบ้านคอยปรนนิบัติเอาใจสารพัดจนนายมากเชื่อสนิทว่ามีตัวเองไม่เสียชีวิตแม้แต่ชาวบ้านคอยมาบอกว่าเสียชีวิตแล้วจนมาวันหนึ่งขณะที่นางนาคตำน้ำพริกอยู่บนบ้านนางได้ทำมะนาวตกลงไปใต้ถุนบ้านด้วยความรีบร้อนนางจึงเอื้อมมือยาวลงมาจากร่องบนพื้นเรือนบ้านเพื่อเก็บมะนาวที่ร่วงอยู่ใต้ถุนบ้านนายมากขณะนั้นบังเอิญผ่านมาเห็นพอดีเลยเชื่ออย่างที่ชาวบ้านเรื่องลือกันจริงๆนายมากจึงหาวิธีหลบหนีทำให้นางนาคโกรธชาวบ้านมาก
จึงออกอาละวาดหลอกหลอนชาวบ้านความเฮี้ยนของนางนาคอาจเกิดจากการที่ถูกฝังไว้ระหว่างใกล้ต้นตะเคียนในที่สุดนางนาคก็ถูกหมอผีฝีมือดีจับใส่หม้อถุงน้ำจึงสงบไปได้พักใหญ่กระทั่งชาวบ้านผัวเมียคู่หนึ่งที่ไม่รู้เรื่องมาก่อนเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เก็บหม้อที่ถุงนางนาคได้แค่หนาทอดแหจับปลานางนาคจึงถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้งเรื่องราวสุดเฮี้ยนนางนาคพระโขนงได้ดังไปไกลถึงพระนครสุดท้ายสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านได้สยบผีนางนาคลงได้ท่านได้นำนางนาคไปสู่สุคติตำนานรักของนางนาคนับเป็นตำนานรักอีกหนึ่งที่ประทับใจผู้ฟังอย่างไม่รู้จบอย่างที่เรียกได้ว่าแม่นาคพระโขนงอันดับที่ 3 วัดสะเกษราชวรมหาวิหารหรือวัดภูเขาทองแรงวัดสะเกษเดิมทีในวัดมีเมรุหลวงอยู่เมรุหนึ่งถือว่าเป็นเมรุเกียรติยศใช้สำหรับเป็นที่พระราชทานเพลิงหรือว่าฌาปนกิจศพที่ได้รับพระบรมราชานุญาตเท่านั้นนอกจากพระบรมศพและศพพระเจ้าแผ่นดินและพระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้นตำนานแรงวัดสะเกษหรือพญามัจจุราชกินศพณวัดภูเขาทองเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงและมีเรื่องโจทย์ขานเล่ากันว่าเป็นแหล่งรวมของแร้งจำนวนมากเพราะสมัยก่อนทางเรือนจำพระนครมักจะนำศพนักโทษที่ตายมาทิ้งที่วัดแห่งนี้เพื่อให้เป็นเหยื่อของแร้งได้จิกกินนอกจากศพของนักโทษบางครั้งก็ยังนำศพไม่มีญาติพี่น้องถูกนำมาทิ้งไว้ให้แร้งกินเช่นเดียวกันวัดสะเกษเป็นวัดที่อยู่ใกล้กับประตูผีซึ่งเป็นประตูเมืองเพียงประตูเดียวที่นำศพของคนตายในกำแพงเมืองออกไปเผานอกเมืองได้ตามธรรมเนียมประเพณีแต่โบราณในอดีตนกแร้งนับพันตัวจะคอยบินโฉบอยู่รอบๆวัดอันเนื่องมาจากโรคหาระบาดเมืองในช่วงรัชกาลที่2มีคนตายหลายหมื่นคนในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วันกลายเป็นเมืองแห่งความตายทั้งวัดเต็มไปด้วยซากศพจากโรคหาระบาดณขณะนั้นมีคนตายหลายหมื่นคนทำให้เป็นจุดศูนย์รวมของนกแร้งนับพันตัวมารวมตัวกันเพื่อจะกินศพแม้จะมีการขุดหลุมแล้วเอาศพมากองรวมกันเพราะจำนวนศพมากมายไม่สามารถเผาได้หมดเลยใช้วิธีให้นกแร้งช่วยกำจัดซากศพไปด้วยและมีเรื่องเล่าต่อๆกันว่าช่วงมืดค่ำจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนอยู่รอบวัดทั้งเสียงร้องเจ็บปวดเสียงร้องทรมานและเสียงกรีดร้องเจ็บปวดทำให้สะพรึงน่ากลัวเป็นอย่างมากปัจจุบันเป็นวัดโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ริมคลองมหานาคเขตป้องปราบศัตรูพ่ายมีจุดเด่นคือพระบรมบรรพตหรือที่เรียกกันว่าภูเขาทองอันดับที่ 2 วิญญาณนักโทษแห่งวัดพระพลาชัยตำนานความสยองขวัญของวัดแห่งนี้จากประวัติศาสตร์ของลานหน้าวัดเคยใช้เป็นลานประหารเหล่านักโทษสามัญชนทั่วไปในสมัยก่อนไม่ประหารในเขตพระนครหรือเขตพระราชฐานทางการจึงเลือกบริเวณใกล้ที่สุดคือลานหน้าวัดพระพลาชัยคดีประหารครั้งเรื่องลือมากในสมัยนั้นเป็นคดีในสมัยรัชกาลที่5พิษแห่งความหึงหวงและอาฆาตนางอยู่ได้ลงโทษอีเกลี้ยงจนถึงแก่ความตายให้ทาสคนอื่นรีบนำศพอีเกลี้ยงไปฝังในวัดอื่นด้วยความเร่งรีบและมีความผิดปกติของการตายทำให้ไม่รอดพ้นสายตาของพลเมืองดีจึงมีคนนำความแจ้งกรมนครบาลให้มีการชันสูตรศพว่าตายเพราะสาเหตุใดจนกระทั่งสืบความผิดทราบถึงสาเหตุนำไปสู่การพิจารณาคดีพิพากษาให้เฆี่ยนนางอยู่รวม90ครั้งและโทษประหารชีวิตด้วยการตัดศีรษะการประหารครั้งนั้นผู้คนแห่ไปดูเป็นจำนวนมากนางอยู่เมื่อโดนตัดศีรษะได้ถูกนำไปเสียบประจานพร้อมปล่อยให้ฝูงแร้งลงมากินศพเรามาเท้าความทำไมนางอยู่ถึงโดนประหารและทำไมผู้คนสมัยนั้นให้ความสนใจนางอยู่สมัยนั้นเป็นมีคุณพระแต่กลับไปเล่นชู้กับทาสชายต่อมาทาสชายได้เล่นชู้กับอีเกลี้ยงซึ่งเป็นทาสหญิงด้วยกันเมื่อนางอยู่ทราบพิษหึงหวงส่วนตัวโมโหคิดว่าอีเกลี้ยงได้นำความไปฟ้องคุณพระเรื่องตนเองณตอนนั้นโดนคุณพระจับความผิดได้นางอยู่จึงใช้วิธีลงโทษและทรมานอีเกลี้ยงจนถึงแก่ความตายจนเป็นที่มาเรื่องเล่าสยองขวัญที่วัดพระพลาชัยเป็นวัดที่มีผีดุบางคนเล่าว่าได้ยินเสียงคนร้องให้ภายในวัดมีเสียงคนร้องโหยหวนทรมานเสียงเหมือนมีนักโทษเดินรอบวัดบ้างก็เห็นผู้ชายสูงตัวใหญ่ใส่เสื้อทหารสีแดงแบบสมัยโบราณเดินวงเวียนอยู่ภายในบริเวณวัดและบางครั้งมีขุดสร้างอาคารซ่อมแซมในละแวกนั้นยังมีการพบโครงกระดูกที่ไร้หัวโครงกระดูกของคนสมัยโบราณแต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเรื่องราวความน่ากลัวจากอดีตได้ค่อยๆเลือนหายไปมีความเจริญเข้ามาหรือเป็นเรื่องเล่าเชิงประวัติศาสตร์
ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาว่าเรื่องจริงหรือไม่อันดับน่ากลัวที่สุดอันดับหนึ่งผีเปรตแห่งวัดสุทัศน์เปรตเป็นหนึ่งตำนานผีไทยได้รับการกล่าวขานเป็นผีที่เกิดจากคนที่ทำบาปและหนักหนาโดยเฉพาะทำกับบุพการีพ่อแม่ผู้มีพระคุณเมื่อหากตายไปวิญญาณจะกลายเป็นเปรตคอยาวผอมโซผมยาวตัวรุงรังมีปากเท่ารูเข็มเปรตมีหลายชนิดรูปร่างสูงเท่าต้นตาลมือเท่าใบตาลร้องเสียงดังวิดวิดน่ากลัวมากในเวลากลางคืนเปรตเป็นเหมือนสัตว์ในภูมิหนึ่งเรียกได้ว่าในกามภูมิเปตภูมิเป็นภูมิที่อยู่ในทุกขติภูมิเป็นแดนแห่งทุกข์ผู้ใดที่ตกอยู่ในภูมินั้นก็จะต้องตกทุกข์ได้ยากได้รับความลำบากกรรมของตนที่ทำในตอนเป็นมนุษย์ส่งผลให้ไปตกอยู่ในภูมินั้นความเชื่อของคนไทยเปรตเป็นผีชนิดหนึ่งเรียกว่าผีเปรตโดยภูมิเปรตอยู่ในอบายภูมิสี่เป็นภูมิย่อยของกามาวจรภูมิมีไว้เพื่อลงโทษผู้ที่ทำบาปแบ่งเป็นนรกเปรตอสุรกายดิรัจฉานจะถูกลงโทษให้ทุกข์ทรมานอยู่เกือบตลอดเวลานั่นเองสำหรับเปรตวัดสุทัศน์ในสมัยก่อนแถววัดสุทัศนเทพวรารามค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากมักมีคนพบเห็นผีเปรตอยู่เสมอในสมัยนั้นโรคหาหิวาตกโรคระบาดหนักในพระนครมีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากนับว่าเป็นลานแห่งความตายจนเผาศพแทบไม่ทันต้องทิ้งศพไว้ให้แรงกินณลานวัดสะเกษบ้างว่ากันว่าเปรตที่ว่านั้นอาจคือเงาจากเสาชิงช้าที่อยู่หน้าวัดด้วยใช่หรือไม่ซึ่งด้วยความสูงของเสาชิงช้าในยามกลางคืนผู้คนก็อาจจะมองผ่านอาจเห็นเหมือนขาที่สูงยาวของเปรตอาจเป็นได้และยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังวาดเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับเปรตอยู่ภายในวิหารตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3ภาพจิตรกรรมของกัญจิกาสุรเปรตหรือการกัญจิกาสุรกายภายในวัดสุทัศนเทพวรารามแต่อย่างไรเปรตก็เป็นเรื่องเล่าขานกันมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันจนมีคำกล่าวคล้องจองกันว่าอีแรงวัดสะเกษเปรตวัดสุทัศน์